ราชสาเถระกัลยาณมิตรของภิกษุ54รูปอดีตชาติสมัยพระเจ้าสุเมธะพระเถระรูปนี้ได้เคยบำเพ็ญกุศลเพื่อเป็นอุปนิสัยแห่งพระนิพพานไว้เป็นอันมากตั้งแต่พระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆแล้วในสมัยพระพุทธเจ้าสุเมธะพระองค์นั้นท่านเกิดเป็นนาคราชผู้มีอานุภาพมากครั้งหนึ่งได้อาราธนานำพระพุทธเจ้าและภิกษุสงฆ์ไปยังภพของตนในนาคพิภพแล้วได้ถวายมหาทานถวายไตรจีวรมีค่ามากให้พระพุทธเจ้าทรงครองทั้งถวายผ้าคู่และเครื่องสมณบริขารทั้งปวงอันมีค่ามากแก่ภิกษุรูปละหนึ่งคู่ดังที่ท่านเล่าไว้หลังบรรลุพระอรหันต์แล้วว่าครั้งเมื่อข้าพเจ้าเกิดเป็นพญานาคได้นำพระพุทธเจ้าพระนามว่าสุเมธะพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์ดำลงในมหาสมุทรสู่ภาคพื้นที่อยู่ของข้าพเจ้าซึ่งสำเร็จด้วยการเนรมิตเป็นอย่างดีมีสามโบกกรณีที่เนรมิตเป็นอย่างดีมีเสียงนกจากพระลักพร่ำขับร้องขับกล่อมอยู่ภพที่อยู่นั้นมุงด้วยดอกมณฑาลพดอกปทุมและดอกอุบลมีนักดนตรีหญิง60,000ขับกล่อมทั้งเย็นทั้งเช้ามีสตรี16,000 นางแวดล้อมบำรุงเราตลอดกาลข้าพเจ้าได้ทำการต้อนรับพระองค์ด้วยการประโคมเครื่องดนตรี5พระองค์เป็นอุดมบุรุษประทับนั่งบนตังอันทำด้วยทองคำล้วนได้อังคาดเลี้ยงดูพระพุทธเจ้าพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์ให้อิ่มหนำด้วยข้าวและน้ำอันเพียงพอแล้วได้ถวายคู่ผ้าแด่พระองค์และภิกษุสงฆ์องค์ละคู่พระสุเมธาพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้ควรรับเครื่องบูชาประทับนั่งในท่ามกลางภิกษุสงฆ์ตัดพระดำรัสเหล่านี้ว่าบุคคลใดอังคาดเลี้ยงดูเราด้วยข้าวและน้ำให้เราเหล่านี้ทั้งหมดอิ่มหนำแล้วตลอดการ1,800 กับผู้นั้นจักชื่นชมยินดีอยู่ในเทวโลกในกับที่30,000จะมีพระมหาบุรุษพระนามว่าโคตมะเป็นพระศาสดาในโลกเขาจักเป็นทายาทในธรรมของพระองค์จักเป็นพระโอรสโดยธรรมเนรมิตเพราะกำหนดรู้อาสวะทั้งปวงแล้วจะเป็นผู้ไม่มีอาสวะปรินิพพานด้วยกุศลกรรมที่กระทำนั้นตายแล้วเขาเวียนว่ายตายเกิดไปในเทวโลกและมนุษย์โลกอดีตชาติสมัยพระพุทธเจ้าสิทธัตถะและพระพุทธเจ้ากัสสปะในสมัยพระพุทธเจ้าสิทธัตถะท่านมาเกิดเป็นบุตรเศรษฐีต่อมาได้นำรัตนะทั้ง7ประการบูชารอบต้นพระโพธิ์ตรัสรู้สมัยพระพุทธเจ้ากัสสปะท่านออกบวชเป็นภิกษุในพระศาสนาได้บำเพ็ญสมณธรรมอย่างต่อเนื่องชาติสุดท้ายอยู่ที่ปราสาท3 ฤดูด้วยความประพฤติอย่างนั้นเขาจึงได้ท่องเที่ยวไปในแต่สุคติอย่างเดียวจนถึงสมัยพระพุทธเจ้าโคตมะของพวกเราท่านมาเกิดเป็นบุตรเศรษฐีผู้มีทรัพย์มากในกรุงพาราณสีมารดาของท่านคือนางสุชาดาเสนานิยกดุมพีต่อมานางได้ถวายข้าวปายาตแก่พระโพธิสัตว์ในวันตรัสรู้เมื่อคลอดแล้วเด็กชายได้ชื่อว่ายสะเป็นผู้มีความละเอียดอ่อนอย่างยิ่งต่อมาบิดามารดาได้สร้างปราสาท3 หลังให้แก่ยสกุมาร
คือหลังหนึ่งสำหรับอยู่ในฤดูหนาวเหมันหลังหนึ่งสำหรับอยู่ในฤดูร้อนคิมหันหลังหนึ่งสำหรับอยู่ในฤดูฝนวัสสิกะเขาอยู่ในปราสาทฤดูฝนตลอด4 เดือนมีนักดนตรีหญิงสาวล้วนเล่นบรรเลงให้เขาฟังเขาไม่ได้ลงมาที่พื้นปราสาทชั้นล่างเลยอยู่บนปราสาทตลอดฤดูหนาว4 เดือนปิดบานประตูหน้าต่างมิดชิดแล้วอยู่บนปราสาทฤดูร้อน4 เดือนเป็นปราสาทที่มีบานประตูและหน้าต่างมากมายเขาไม่ต้องทำกิจการงานใดๆไม่มีกิจต้องนั่งกับพื้นไม้หรือพื้นดินมือและเท้าของเขาจึงละเอียดอ่อนเพราะบิดามารดาให้คนปูลาดพื้นปราสาทด้วยปุยนุ่นและปุยงิ้วเป็นต้นเขานั่งนอนยืนเดินอยู่แต่บนพื้นนุ่มเหล่านั้นยะสากุลบุตรอาศัยอยู่ในปราสาท3 ฤดูมีดนตรีบำรุงบำเรอไม่มีบุรุษเจือปนเลยค่ำวันหนึ่งยะสากุลบุตรอิ่มเอิบพรั่งพร้อมด้วยกามคุณ5แล้วได้นอนหลับก่อนพวกสตรีเหล่านั้นส่วนพวกบริวารนอนหลับภายหลังมีเปลวประทีปน้ำมันส่องสว่างอยู่ตลอดคืนในดึกของราตรีนั้นยะสากุลบุตรตื่นขึ้นกลางดึกได้เห็นพวกบริวารของตนกำลังนอนหลับบางนางมีพิณตกอยู่ที่รักแร้บางนางมีตะโพนวางอยู่ที่ข้างคอบางนางมีเปิงมางตกอยู่ที่หน้าอกบางนางสยายผมบางนางมีน้ำลายไหลบางนางบ่นละเมอต่างๆนานายะสากุลบุตรรู้สึกเหมือนอยู่ในป่าช้าผีดิบเห็นโทษของความปราศจากสติความไร้ระเบียบก็เกิดจิตเบื่อหน่ายได้เปล่งอุทานว่าท่านผู้เจริญที่นี่วุ่นวายหนอที่นี่ขัดข้องหนอแล้วสวมรองเท้าทองตรงไปยังประตูเรือนมีพวกอมนุษย์เปิดประตูให้เพราะคิดว่าอย่ามีใครๆทำอันตรายแก่การออกจากเรือนเพื่อบวชเป็นบรรพชิตของยะสากุลบุตรเลยยะสากุลบุตรเดินเท้าตรงไปทางประตูพระนครพาราณสีพวกอมนุษย์ก็เปิดประตูพระนครให้เขาออกไปได้โดยสะดวกอีกเขาเดินตรงไปทางป่าอิสิปตะณมฤคทายวันครั้นใกล้สว่างพระพุทธเจ้าทรงตื่นบรรทมแล้วเสด็จจงกรมอยู่ในที่กลางแจ้งทอดพระเนตรเห็นยะสากุลบุตรเดินมาแต่ไกลจึงเสด็จลงจากที่จงกรมประทับนั่งบนอาสนะที่ปูลาดไว้ยะสากุลบุตรกล่าวอุทานอยู่ไม่ไกลนักว่าท่านผู้เจริญที่นี่วุ่นวายหนอที่นี่ขัดข้องหนอทันทีนั้นพระพุทธเจ้าตรัสกับเขาว่าดูก่อนยะสาที่นี่ไม่วุ่นวายที่นี่ไม่ขัดข้องมาเถิดยะสานั่งลงเถิดเราจะแสดงธรรมแก่เธอยะสากุลบุตรล่าเริงดีใจที่ได้ยินว่าที่นี่ไม่วุ่นวายที่นี่ไม่ขัดข้องแล้วถอดรองเท้าทองเข้าไปเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าถวายบังคมแล้วนั่งณที่สมควรพระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงอนุบุพพิกถา5คือทรงแสดงทานกถาศีลกถาสักขกถาโทษความต่ำทรามเศร้าหมองของกามทั้งหลายและอานิสงส์ในการออกจากกามครั้นทรงทราบว่ายะสากุลบุตรมีจิตสงบแล้วมีจิตอ่อนไม่กระด้างมีจิตปราศจากนิวรณ์
มีจิตเบิกบานมีจิตผ่องแผ้วแล้วจึงทรงแสดงพระธรรมเทศนาที่พระพุทธเจ้าทั้งหลายทรงยกขึ้นแสดงด้วยพระองค์เองคือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคซึ่งผลก็คือดวงตาเห็นธรรมปราศจากทุลีปราศจากมลทินว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นทั้งมวลมีความดับไปเป็นธรรมดาได้เกิดแก่ยศกุลบุตรณที่นั่งนั้นแลดุจผ้าที่สะอาดปราศจากมลทินควรได้รับน้ำย้อมอย่างดีฉะนั้นครั้นสว่างแล้วภรรยาเศรษฐีขึ้นไปบนปราสาทแล้วไม่เห็นบุตรชายจึงไปบอกเศรษฐีให้ช่วยตามหาเศรษฐีส่งคนขี่ม้าออกไปตามหาส่วนตัวเองเดินไปทางป่าอิสิปตานะมฤคทายวันทำให้ได้พบกับรองเท้าทองของบุตรชายที่วางอยู่จึงเดินตามไปขณะนั้นยะสกุลบุตรอยู่กับพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าทอดพระเนตรเห็นเศรษฐีกำลังเดินมาแต่ไกลทรงไม่ต้องการให้เศรษฐีเห็นบุตรเพื่อเศรษฐีจะตั้งใจฟังธรรมจึงทรงบันดาลอิทธาภิสังขารไม่ให้เศรษฐีมองเห็นยะสะส่วนยะสะสามารถเห็นบิดาได้เศรษฐีได้เข้าเฝ้าแล้วทูลถามว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงเห็นยะสะกุลบุตรบ้างไหมพระพุทธเจ้าข้าตรัสว่าคฤหบดีเชิญนั่งลงก่อนบางทีท่านนั่งแล้วอาจจะได้เห็นยะสะกุลบุตรก็ได้เศรษฐีเกิดความสบายใจว่าเรานั่งตรงนี้แล้วจะได้เห็นบุตรชายจึงถวายบังคมแล้วนั่งลงพระพุทธเจ้าทรงแสดงอนุบุพพิกถาคือทรงประกาศทานศีลสวรรค์โทษความต่ำทรามความเศร้าหมองของกามทั้งหลายและอานิสงส์ในการออกจากกามเมื่อทรงทราบว่าเศรษฐีมีใจสงบแล้วมีจิตอ่อนโยนมีจิตปราศจากนิวรณ์มีจิตเบิกบานผ่องใสแล้วจึงทรงประกาศพระธรรมเทศนาที่พระพุทธเจ้าทั้งหลายทรงยกขึ้นแสดงด้วยพระองค์เองคือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคดวงตาเห็นธรรมธรรมจักษุอันปราศจากทุลีปราศจากมลทินว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดเป็นธรรมดาสิ่งนั้นทั้งมวลมีความดับไปเป็นธรรมดาได้เกิดแก่เศรษฐีณที่นั่งนั้นดุจผ้าที่สะอาดปราศจากมลทินควรได้รับน้ำย้อมฉะนั้นเมื่อเศรษฐีได้บรรลุธรรมคือธรรมจักษุแล้วมีลักษณะพิเศษคือข้ามความสงสัยได้แล้วปราศจากถ้อยคำแสดงความสงสัยถึงความเป็นผู้แก้วกล้าได้กราบทูลชมเชยพระธรรมเทศนาและประกาศตนเป็นอุบาสกว่าข้าพระพุทธเจ้านี้ขอถึงพระผู้มีพระภาคเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์ว่าเป็นสรณะขอพระองค์ทรงจำข้าพระพุทธเจ้าว่าเป็นอุบาสกผู้มอบชีวิตถึงสรณะจำเดิมแต่วันนี้เป็นต้นไปเศรษฐีของพระยศนี้ได้เป็นอุบาสกผู้กล่าวอ้างพระรัตนตรัยเป็นคนแรกในโลกท่านเรียกว่าเทวาจิกอุบาสกส่วนยศกุลบุตรได้ฟังธรรมที่ทรงแสดงแก่บิดาซ้ำอีกครั้งก็ได้บรรลุพระอรหันต์เป็นพระอรหันต์พระพุทธเจ้าทรงคลายอิทธาภิสังขารเศรษฐีได้เห็นยศกุลบุตรนั่งอยู่ก็กล่าวว่าพ่อยศ
แม่ของเจ้าโศกเศร้าคร่ำครวญถึงเจ้าจงให้ชีวิตแก่มารดาของเจ้าเถิดพระพุทธเจ้าตรัสถามเศรษฐีว่าควรหรือที่ยศกุลบุตรผู้มีจิตพ้นจากอาสวะทั้งหลายแล้วจะกลับไปบริโภคกามดังครั้งก่อนเศรษฐีกราบทูลว่าไม่ควรเลยพระพุทธเจ้าข้าการที่จิตของยศกุลบุตรพ้นจากอาสวะทั้งหลายเพราะไม่ถือมั่นเป็นลาภของยศกุลบุตรยศกุลบุตรได้ดีแล้วจากนั้นกราบทูลนิมนต์ให้พระพุทธเจ้าเสด็จไปเสวยพัดในเรือนของตนพร้อมด้วยยศกุลบุตรพระพุทธเจ้าทรงรับโดยดุษณียภาพเมื่อเศรษฐีผู้เป็นบิดากลับไปแล้วไม่นานยศกุลบุตรได้กราบทูลว่าพระพุทธเจ้าข้าขอข้าพระองค์พึงได้บรรพชาพึงอุปสมบทในสำนักพระผู้มีพระภาคเจ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าเธอจงเป็นภิกษุมาเถิดแล้วตรัสต่อไปว่าทำอันเรากล่าวดีแล้วเธอจงประพฤติพรหมจรรย์เถิดพระวาจานี้ได้เป็นอุปสมบทของท่านพระยศแล้วสมัยนั้นมีพระอรหันต์เกิดขึ้นในโลก7 องค์คือพระพุทธเจ้าหนึ่งปัญจวัคคีย์5พระยศหนึ่งเวลาเช้าพระพุทธเจ้าเสด็จเข้าไปยังเรือนพร้อมด้วยพระยศประทับนั่งแล้วมารดาและอดีตภรรยาของพระยศพากันถวายบังคมแล้วนั่งพระพุทธเจ้าทรงแสดงอนุปุพพิกถา5และอริยสัจ4แก่มารดาและอดีตภรรยาของพระยศได้บรรลุธรรมจักษุแล้วกราบทูลชมเชยพระธรรมเทศนาและประกาศตนเป็นอุบาสิกาถึงสรณะ3เป็นคู่แรกในโลกจากนั้นเศรษฐีภรรยาและลูกสะใภ้ช่วยกันถวายอาหารอันปราณีตแด่พระพุทธเจ้าและพระยศจนเสวยเสร็จแล้วทรงอนุโมทนาธรรมแล้วเสด็จกลับข่าวการออกบวชของพระยศแพร่กระจายออกไปทั่วพระนครพาราณสีเพื่อนที่เป็นลูกเศรษฐี4 คนคือวิมล1สุภาหุ1ปุณเนชิ1ขวัมปติ1ทราบข่าวว่ายศกุลบุตรปลงผมและหนวดนุ่งผ้ากาสายะออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตแล้วทำวินัยและบรรพชาที่ยศกุลบุตรปลงผมและหนวดนุ่งผ้ากาสายะออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตแล้วนั้นคงไม่ต่ำ3แน่นอนจึงพากันเข้าไปหาท่านพระยศแจ้งความประสงค์แล้วพระยศได้พาพวกเขาเข้าเฝ้าทรงแสดงอนุบุพพิกถา5และอริยสัจ4พวกเขาได้บรรลุธรรมจักษุแล้วกราบทูลขอบรรพชาอุปสมบทซึ่งพระพุทธเจ้าตรัสประทานการบวชด้วยเอหิภิกขุอุปสัมปทาการบวชที่ทรงประทานให้ด้วยพระองค์เองบวชแล้วไม่นานภิกษุทั้ง4 ท่านก็บรรลุพระอรหันต์เป็นพระอรหันต์ต่อมาสหายที่ยังเป็นฆราวาสของท่านพระยศชาวชนบทอีก50 คนซึ่งเป็นบุตรของสกุลเก่าแก่ได้ทราบข่าวยศกุลบุตรออกบวชเป็นบรรพชิตก็คิดกันว่าทำวินัยและบรรพชาที่ยศกุลบุตรปลงผมและหนวดนุ่งผ้ากาสายะผ้าย้อมน้ำฝาดออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตแล้วนั้นคงไม่ต่ำ3แน่นอนจึงพากันเข้าไปหาพระยศ
อาภิวาทแล้วยืนอยู่แล้วแจ้งความประสงค์ขอบวชท่านพระยศพาสหาย50 คนนั้นเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าถวายบังคมแล้วนั่งณที่ควรกราบทูลว่าพระพุทธเจ้าข้าสหายคฤหัสถ์ของข้าพระองค์นี้เป็นชาวชนบทเป็นบุตรสกุลเก่าแก่สืบกันมาขอพระผู้มีพระภาคเจ้าโปรดประทานโอวาทสั่งสอนสหายของข้าพระองค์เหล่านี้ด้วยเถิดพระพุทธเจ้าทรงแสดงอนุบุพพิกถาแก่พวกเขาคือทรงประกาศทานกถาและศีลกถาเป็นต้นครั้นทรงทราบว่าพวกเขามีจิตสงบมีจิตอ่อนมีจิตปราศจากนิวรณ์ทรงประกาศพระธรรมเทศนาที่พระพุทธเจ้าทั้งหลายทรงยกขึ้นแสดงด้วยพระองค์เองคือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคดวงตาเห็นธรรมปราศจากทุลีปราศจากมลทินว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นทั้งมวลมีความดับไปเป็นธรรมดาได้เกิดแก่พวกเขาหน้าที่นั่งนั้นแลดุจผ้าที่สะอาดปราศจากมลทินควรได้รับน้ำย้อมอย่างดีพวกเขาได้กราบทูลขอบรรพชาอุปสมบทตรัสว่าพวกเธอจงเป็นภิกษุเถิดทำอันเรากล่าวดีแล้วพวกเธอจงประพฤติพรหมจรรย์เพื่อทำที่สุดแห่งทุกข์โดยชอบเถิดพระวาจานี้ได้เป็นอุปสมบทของท่านผู้มีอายุเหล่านั้นต่อมาพระพุทธเจ้าทรงประทานโอวาทสั่งสอนภิกษุเหล่านั้นอีกจิตของท่านเหล่านั้นก็พ้นแล้วจากอาสวะทั้งหลายเพราะไม่ยึดมั่นขณะนั้นจึงมีพระอรหันต์เกิดขึ้นในโลกรวม61 องค์